น้องนาชาชวนกินชาแนลวันนี้หนูก็จะมาหาหอยและก็มาพาเพื่อนๆมาเที่ยวทะเลกับปูอะไรแล้วคะอันนี้เขาเรียกปูเฉฉวนค่ะโอ้ดูสินี่ปูเฉฉวนไปน้ำก็ยังขึ้นอีกนะคะรอให้น้ำลงก่อนนะคะเราก็มาให้เพื่อนๆเที่ยวทะเลนะคะค่ะน้ำก็ยังสดใสอยู่นะคะเราก็อยู่ที่หินเยอะค่ะเดินยากมากเลยค่ะคุณแม่กำลังหาหอยคุณแม่กำลังหาหอยหนูไม่ได้เป็นคนหาหอยนะคะดูหอยตรงในชักกันนะคะนี่นะคะเยอะไหมเยอะมากไปดูแม่หาหอยกันต่อนะคะเดี๋ยวเราไปตามที่ไม่อื่นก่อนเราไม่เห็นอุ้ยจะตกค่ะแล้วก็ตามยายไปนะคะน้ำก็เยอะน้ำก็เยอะเหมือนกันบรรยากาศของทะเลคุณแม่หาปูได้ไหมพบปูได้ไหมอ๋อนี่ไงปูพูดพอดีก็เจอพอดีตามมาด้วยดูมองไม่เห็นเลยไม่ตามมาแล้วเว้ยจะดูน้ำเยอะมากเจอถึงน้ำคุณแม่เดินไปก่อนเลยนะคะคุณแม่เดินไม่บอกหนูเลยเดินเล็กคุณแม่เดินเลยเดินป่าถึงแล้วนะคะเราก็ไปหาอะไรกันเราก็นั่งก่อนนะคะนี่นะคะก็นี่นะบรรยากาศไปหมดทั้งคลิปแล้วมั้งล้างมือนะคือว่าเล่นน้ำอย่านี่ก็ทะเลก็น่าสนุกเหมือนกันนะคะแล้วก็ดูมันพาทิตย์ก่อนสวยจังก็ชอบตรงหินนี้นะคะหนูยิงอยู่ก็จะไม่ต่อลงได้ปวดขามากเลยอ่ะจะไปหาที่ยายก่อนนะคะยายรู้ไงใกล้ๆจ้าให้ไปก่อนนั่งนะคะตัวที่นั่งไม่รู้จะนั่งได้ไหมตูเต็มเลยภูเขาโอ้โดชอบมากเลยอ่ะมีสนามแข่งวิ่งล้อเล่นยากค่ะและเราก็ไปหาหอยกันต่อนะคะและคลิปนี้ถ้าคนที่หาหอยไม่เป็นก็มาดูได้เลยนะคะที่ว่าไม่ได้โชว์ตอนหาหอยไปโชว์ตอนหาหอยนะคะ